สวัสดีครับพี่Channel ครับวันนี้อยู่กับ A9 Mini Plus นะครับเมาส์รุ่นแรกของ ATK ที่ใช้เซ็นเซอร์3955นะครับซึ่งเป็นเซ็นเซอร์แฟลกชิพรุ่นใหม่เมาส์ตัวนี้ครับสรุปง่ายๆเลยคือมันก็โคลน Superlight 2C นะครับหรือว่าเราจะเรียกสั้นๆว่าเป็น G Pro Mini แล้วกันนะครับรูปทรงเท่าที่ดูใน Euroshape มีความใกล้เคียงกันมากเลยผมก็ไม่อยากจะพูดว่ามันโคลน 100% แต่ก็มีความใกล้เคียงกับ 2C มากๆแล้วก็ถูกกว่าแล้วก็เบากว่าด้วยครับเพราะฉะนั้นเมาส์ตัวนี้น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่คิดว่า A9 ไซส์ปกติมันใหญ่ไปตัวนี้คือคำตอบคลิปนี้จะเล่าให้ฟังครับ It's all about humanity. ก่อนอื่นเลยเรื่องแรกที่ชอบมากคือกล่องมีไซส์ที่เล็กลงนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนเพราะว่าบ้านผมก็มีเมาส์ ATK หลายตัวมากนะครับกล่องมันใหญ่มากใหญ่จนเกินความจำเป็นนะครับตอนนี้เหลือไซส์ประมาณนี้แล้วอันนี้ถือว่าชอบเรื่องแรกแล้วนี่คือ ATK A9 Mini Plus นะครับแล้วก็สีมีอยู่5สีนะครับซึ่งเขาจะมีเวอร์ชันมินิธรรมดากับมินิ Plus นะครับราคาจริงๆต่างกันไม่มากนะครับแต่ตัวมินิธรรมดาเนี่ยใช้เซ็นเซอร์3950แล้วก็มินิ Plus ใช้เป็น3955ถ้าแนะนำนะครับก็เอารุ่น Plus ไปเลยนะครับมันเพิ่มเงินไม่กี่บาทหรอกตัวรับยังคงเป็นเกม 8K เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงสายเคเบิลครับมาตรฐานเลยแล้วก็นี่ครับครั้งแรกของ ATK เลยที่ให้กริปเทปรูปแบบนี้มานะครับเราสามารถเลือกติดได้ว่าจะเอาไซส์ไหนนะครับแล้วก็ให้ฟีดดอทมา10จุดครับซึ่งที่ติดมาจากโรงงานเนี่ยจะเป็นฟีดผืนใหญ่แบบนี้นะครับน้ำหนักครับช่างสดๆตอนนี้ครับ44.7 นะครับขอเปรียบเทียบกับ A9 Air นะครับซึ่งเป็นรุ่นน้ำหนักเบานะครับ A9 Air จะอยู่ที่52.7 นะครับเรื่องของรูปทรงครับมันคือซุปเปอร์ไลท์ย่อส่วนแหละคือ G Pro ย่อส่วนนะครับดูพื้นด้านล่างจะเห็นได้ชัดถึงความแตกต่างนะครับระหว่างมินิกับไซส์ธรรมดาจริงๆเรื่องของรูปทรงผมก็แอบแนะนำยากนะครับเพราะว่ามือแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับก็แนะนำได้แค่ว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่า A9 หรือว่าซูเปอร์ไลท์มันใหญ่ไปนะครับตัวนี้คือคำตอบนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับซูเปอร์ไลท์ 2C ครับอันนี้เป็นภาพจาก Euroshape ครับภาพตามนี้เลยมันก็ดูแล้วมันก็เหมือนจะโคลน 100% เหมือนกันนะแต่ผมก็ส่วนตัวนะผมไม่เคยจับ 2C เหมือนกันนะครับก็เลยพูดอะไรมากไม่ได้นะครับแต่ลายเส้นตามเนี่ยมันก็เกือบ 100% แล้วกันใช้คำว่าเกือบ 100% แล้วกันแต่ที่แตกต่างกันเลยคือเรื่องของน้ำหนักนะครับอันนี้ผมขอพูดนิดนึงนะครับบางทีข้อมูลใน Euroshape มันก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่อย่างข้อมูลในนี้ครับ A9 Mini Plus นะครับหนัก39 กรัมแต่เมื่อกี้เราชั่งจริงๆชั่งสดๆมันได้อยู่ที่44 กรัมนะครับซึ่งก็เป็นความแตกต่างที่เยอะพอสมควรนะครับจะบอกว่าเป็นอันที่ไม่ได้ติดฟีดก็ไม่น่าใช่เพราะว่าฟีดเมาส์ครับหนักอย่างมากก็แค่ 1-2 กรัมนะครับเพราะฉะนั้นชั่งจริงมันจะได้ข้อมูลที่ชัวร์กว่านะครับข้อมูลใน Euroshape บางอย่างก็อาจจะเชื่อไม่ได้เท่าไหร่นักนะอีกตัวที่ผมอยากเปรียบเทียบครับคือ ATK F1 V2 Ultimate นะครับหรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นทรง Hyperlight ทรง Viper Mini ก็ได้นะครับที่เอามาเทียบเพราะว่ามันเป็นเมาส์มินิเหมือนกันเป็นเมาส์ไซส์เล็กเหมือนกันนะครับแล้วก็ตามข้อมูลเนี่ยยาวเท่ากันคือ118นะครับแล้วก็สูงเท่ากันคือ39มิลนะครับน้ำหนักก็พอๆกันพอเรามาดูภาพของจริงครับโอเคมันเป็นเมาส์ไซส์เล็กเหมือนกันความยาวเหมือนกันเด๊ะเลยแต่ตรงกลางเนี่ยมันมีความแคบต่างกันนะครับคือ F1 เนี่ยมันจะแคบตรงกลางมากกว่ามันจะจิกตัวเมาส์ได้ดีมากกว่าแต่ตัวเนี้ยตรงกลางกว้างมันก็จะได้เรื่องของความมั่นคงนะครับแล้วก็ตำแหน่งของปุ่มคลิกนะครับตระกูล Hyperlight ตระกูล F1 เนี่ยด้านหน้าจะมีจุดคลิกที่ต่ำนะครับก็จะมีความใกล้กับแผ่นรองเมาส์มากที่สุดส่วนตัวนะผมรู้สึกว่ายิ่งตำแหน่งการคลิกใกล้กับแผ่นรองเมาส์เท่าไหร่มันจะทำให้เราเล็งได้ง่ายเล็งได้แม่นยำมากขึ้นเท่านั้นนะครับตัวนี้ตำแหน่งคลิกสูงก็จริงแต่มันก็จะได้เรื่องของความมั่นคงได้เรื่องของความเต็มไม้เต็มมือนะครับคือทรงซูเปอร์ไลท์มันจะเป็นเมาส์ที่มีความเต็มไม้เต็มมือนะครับด้านหน้าก็สูงด้านท้ายก็สูงนะครับการจับแบบปาล์มกริปไม่น่าจะมีปัญหาอะไรส่วนตัวนี้ครับด้านหน้าก็ต่ำด้านท้ายก็ลาดนะครับมันจะออกแนวเป็นเมาส์แบนๆหน่อยแล้วก็ตรงกลางมีความแคบมันก็แยกกันชัดเจนนะครับระหว่างทรง G Pro กับทรง Viper นะครับก็ถามใจตัวเองแล้วกันว่าชอบแบบไหนแต่ผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนก็น่าจะมีรูปทรงในใจแล้วล่ะใช่ปะอีกหนึ่งตัวที่อยากเปรียบเทียบครับคือ Lensu Maya นะครับซึ่งก็ผมรู้สึกว่าเป็นเมาส์ที่คนใช้เยอะเหมือนกันนะเจ้า Maya เนี่ยนะครับคือถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ A9 Mini นะครับรูปทรงผมรู้สึกว่ามีความใกล้เคียงกันนะยาวต่างกัน1มิลนะครับแล้วก็สูงต่างกัน1มิลแล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันคือเรื่องของน้ำหนักนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสเปคตอนนี้นะมีความรู้สึกว่า A9 Mini Plus จะแรงกว่ามายานะครับคือด้วยความที่เป็นเมาส์เล็กมันก็ไม่เหมาะกับคนมือใหญ่แบบผมอยู่แล้วล่ะพอมาจับครั้งแรกรู้สึกว่าแม่งเป็นเมาส์ที่เล็กมากเลยเล็กจนแบบปรับตัวยากเลยช่วงแรกตอนที่ใช้ตอนแรกรู้สึกว่าเล่นไม่ได้เลยต้องอาศัยการปรับตัวนิดนึงนะครับแต่ก็นั่นแหละผมคิดว่าก็น่าจะเหมาะกับมือคนไทยแล้วนะแล้วก็น้องๆหลายๆคนก็มีมือไซส์เล็กนะครับที่มาดูด้านล่างตัวเมาส์ครับฟีดบริเวณเซนเซอร์มีการเปลี่ยนแปลงรูปทรงครับซึ่งเป็นฟีดกลมผืนใหญ่มากกว่านะครับ
ผิวเคลือบเขาบอกว่าเคลือบนาโนโคตติ้งนิวนาโนโคตติ้งนะครับแต่ก็รู้สึกว่าเหมือนกับเมาส์ของ ATK ทั่วไปครับไม่ได้มีอะไรพิเศษไม่ได้รู้สึกว่ามันจะลื่นหรือฝืดมากมายอะไรนะครับพระเอกของเราครับคือเรื่องของเซนเซอร์ครับตัวนี้ใช้เป็น 3955 Master นะครับซึ่งตอนนี้เซนเซอร์ตัวนี้จะอยู่ในเมาส์ของ ATK Mini Plus แล้วก็ A9 Air Plus นะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็น่าจะเป็น X1 Air Plus นะครับที่จะใช้เซนเซอร์ 3955 ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆดูคลิปเปรียบเทียบเมาส์2ตัวนี้แล้วหรือยังนะครับแต่มันมีความต่างในเรื่องของเซนเซอร์นะครับซึ่งอันนี้จะใช้เป็น 3950 อันนี้เป็น 3955 ซึ่งมันจะแตกต่างกันในเรื่องของ DPI สูงสุดนะครับแล้วก็เรื่องของค่า IPS ค่า tracking นะครับ750 กับ 850 แล้วก็เรื่องของค่าความเร่งนะครับระหว่าง 50 กับ 75 ซึ่ง 3955 เนี่ยมันเป็นเซนเซอร์รุ่นใหม่ก็จริงนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบกับเจ้าตลาดอย่าง Logitech Hero Sensor นะครับหรือว่าของ Viper V4 Pro นะครับเจ้า 3955 ตัวนี้ก็ยังถือว่าเป็นรองนะครับในเรื่องของ DPI สูงสุดหรือว่าค่า IPS แล้วก็ค่าความเร่งที่มันยังน้อยกว่าเมาส์ของ Logitech แล้วก็เมาส์ของ Razer อยู่นะส่วนเรื่องของชิปประมวลผลทั้ง2ตัวนี้ครับตัวเก่าและตัวใหม่เนี่ยยังใช้ชิปตัวเดียวกันอยู่นะครับคือ Nordic 54L15 นะครับก็จะเป็น MCU ที่มีการจัดการพลังงานที่ดีพูดง่ายๆคือจะประหยัดพลังงานนะครับซึ่งแบตเนี่ย A9 Air ให้มาที่300มิลลิแอมป์นะครับเล่นได้300ชั่วโมงส่วนตัวนี้ครับให้มา200มิลลิแอมป์นะครับเล่นได้200ชั่วโมงในเพิ่งเรท 1,000 นะครับเรื่องของสวิตช์คลิกครับอันนี้ใช้เป็น ATK Custom นะครับหรือว่าที่เรารู้กันก็คือ FE Switch นะครับซึ่งอันนี้ผมก็แปลกใจเหมือนกันเพราะว่าเวอร์ชัน Air เนี่ยเขาใช้เป็น Swift Lite นะครับมันจะเป็น K Optical นะครับส่วนอันนี้เป็น FE ก็แปลกใจเหมือนกันทำไมเขาถึงไม่ใช้สวิตช์ตัวเดียวกันนะครับแต่ FE ก็ยังคงความเป็น FE นะครับคือมันจะเป็นสวิตช์ที่มีความแน่นๆหน่อยใช้แรงในการคลิกประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวสวิตช์จะมีความนิ่งจะมีความไม่โยกนะครับอันนี้เงียบครับสคอร์วิวเงียบซึ่งมันจะมีความแตกต่างกับ Swift Lite ตรงนี้ Swift Lite ตัวนี้เป็น K Optical ใช้แรงในการคลิกน้อยกว่าแล้วก็เสียงจะมีความแหลมมากกว่าคือผมรู้สึกว่าผมชอบการกดของตัวนี้ว่าคือมันเบาดีมันเด้งดีมันเบาดีอันนี้ก็เป็นแน่นๆอ่ะแน่นๆแข็งๆนิดนึงสมมติดูตัวเมาส์ผมรู้สึกว่ามีความบาลานซ์ดีนะครับไม่ได้มีความเอียงไปด้านหน้าหรือด้านหลังเท่าไหร่แน่นอนครับ ATK Hub นะครับกดเข้ามาก็จะเจอกับ Remap ปุ่มนะครับ Macro DPI ข้ามไปเร็วๆแล้วกันนะครับ Performance Setting ครับเหมือนเดิมเพิ่งเรทสูงสุดที่ 8,000 นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ3โหมดเหมือนเดิมนะครับ Basic Mode นะครับแล้วก็ Community Firmware นะครับตัวเมาส์จะกินแบตมากขึ้นแต่ก็จะรีดพลังงานติดตามเป้าได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็โหมดท็อปสุดครับ Community Firmware Max นะครับตัวเมาส์จะมีการสแกนกับแผ่นรองเมาส์ 20,000 ครั้งต่อวินาทีก็เคยเล่าไปแล้วเนอะก็จะกินแบตมากที่สุดครับอันนี้มีการคำนวณแบตให้ดูด้วย Parameter Setting ครับเรื่องของการเซตค่าเซนเซอร์ครับ Motion Sync Ripple อะไรขอข้ามไปแล้วกันนะครับ Key Debug Delay ก็ผมแนะนำประมาณ 2-4 นะครับไม่แนะนำที่0นะครับส่วนตรงนี้ครับเขายังไม่ได้แปลอังกฤษนะครับเมื่อกี้ผมใช้ Google แปลก็ได้ประมาณว่าตรงนี้มันจะเป็นค่าการหน่วงเวลาของ Scroll View นะครับซึ่งมันจะป้องกันนะครับเวลาเราจะกด Scroll View โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับแล้วก็มาเซตค่าหน่วงตรงนี้เพิ่มได้Liberty Distance สูงสุดอยู่ที่ 1.7 นะครับแล้วก็สามารถเพิ่มลดได้ทีละ 0.1 นะครับเรื่องอันนี้ผมใช้แล้วไม่ได้เจอปัญหาอะไรนะครับและแน่นอนครับ Polling Rate สูงสุดที่ 8,000 ชิวๆครับโอเคครับความรู้สึกในการใช้งานก็ไปซัดเกมมาประมาณ10 กว่าชั่วโมงก็ถือว่าเยอะละถือว่ารับรู้ถึงความรู้สึกของเมาส์ตัวนี้ได้แล้วล่ะผมมีความรู้สึกว่า 3955 เซนเซอร์ตัวใหม่นี้มันไม่ได้แตกต่างกับ3950จนถึงขั้นรู้สึกได้รู้สึกว้าวขนาดนั้นผมไม่รู้สึกอย่างนั้นนะครับมันก็ยังคงทำหน้าที่ได้ดีคือมันก็ดีตั้งแต่เวอร์ชันก่อนและดีตั้งแต่เวอร์ชัน3950แล้วซึ่งผมคิดว่า3955ตัวเนี้ยน่าจะเป็นการปรับปรุงในเรื่องของความเสถียรเมื่อเราใช้พุ่งเรทสูงๆนะครับพุ่งเรท 8,000 อะไรประมาณเนี้ย3955น่าจะทำได้ดีกว่า3950ซึ่งผมก็ลองไปเล่นมานะครับผมก็ปรับเต็มแม็กทุกอย่างเลยปรับเป็นพุ่งเรท 8,000 แล้วก็ค่า FPS 20,000นะครับมาเล่นดูผมไม่รู้สึกว่ามันจะว้าวขนาดนั้นไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแม่นยำขนาดนั้นเพราะว่าเดิมอ่ะ3950มันก็แม่นอยู่แล้วมันก็ตรงเป้าอยู่แล้วมันก็ไม่ได้มีอาการหลอนอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผม3955ไม่ได้มีความรู้สึกแตกต่างกับเซนเซอร์ตัวเก่ามากเท่าไหร่นักนะครับคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของความเสถียรเมื่อใช้พุ่งเรทสูงๆมากกว่าซึ่งตรงนี้ผมก็แยกไม่ออกส่วนตัวผมแยกไม่ออกนะครับอาจจะผมแก่แล้วหรือเปล่าไม่รู้แต่เท่าที่ได้เล่นมา10 กว่าชั่วโมง15 ชั่วโมงไม่ได้รู้สึกว่ามันจะดีอะไรขนาดนั้นซึ่งอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่า
มันจะเทียบกันได้หรือเปล่านะระหว่างตอนที่เราใช้ Viper V3 กับ Viper V4 เพราะมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเซนเซอร์เหมือนกันใช่ไหมครับมันจะมีค่าแตกต่างกันก็นั่นแหละเพื่อนๆลองคิดเอาว่ามันมีความแตกต่างกันขนาดนั้นไหมแต่สำหรับ2ตัวเนี้ยนะ2ตัวนี้ผมไม่รู้สึกว่าแตกต่างอะไรขนาดนั้นครับซึ่งเรื่องสำคัญสุดผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของรูปทรงมากกว่าการที่มินิออกมานะครับแน่นอนมันมีความเล็กกว่าแล้วก็หลายๆคนจับ G Pro แล้วรู้สึกว่าใหญ่ไปซึ่งผมก็เจอเหมือนกันแต่ก็นั่นแหละครับวงการเกมมิ่งเกียร์มันต้องมีการพัฒนาเสมอนะครับเพราะฉะนั้น3955มาในช่วงนี้มันถือว่าโอเคแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปมันก็คงมี 4,000 4,001 4,200 อะไรก็ว่าไปนะครับแต่นั่นแหละวงการเกมมันไม่ควรจะหยุดนิ่งครับการมาของ3955ผมคิดว่าโอเคแล้วก็ด้วยความที่มีเมาส์ ADK หลายตัวนะครับผมคิดว่าในอนาคตก็น่าจะมี A9 Mini Plus Air อะไรก็ว่าไปนะครับอาจจะเป็นเจ้า A9 Mini เวอร์ชันน้ำหนักเบาก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะมีเวอร์ชัน Extreme ที่ใช้ MCU ตัวท็อปสุดตัวแรงสุด 54H20 อะไรประมาณเนี้ยคิดว่าอนาคตก็อาจจะมีเหมือนกันแต่ก็อยากจะให้เพื่อนๆโฟกัสเรื่องของรูปทรงเป็นหลักนะครับอันนี้ผมก็แนะนำไม่ได้ว่าใครจะเหมาะกับตัวไหนนะแต่ให้ลองไปหาจับแล้วกันจับ G Pro แล้วรู้สึกว่ามันใหญ่ไปไหมก็ลองมา A9 Mini คิดว่าน่าจะเป็นคำตอบแล้วก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ Superlight 2C ด้วยความที่ผมก็ไม่เคยจับ 2C ว่ะแต่เราดูเรื่องของราคานะราคาตัวเนี้ยในแอปพ่วงผมกดได้ราวๆ 2,000 ต้นๆนะครับแต่จริงๆมันมีโค้ดลดเพื่อนๆสามารถกดได้ประมาณ 1,700 ถึง 1,800 นะครับราคาประมาณนั้นส่วนแอปส้มรู้สึกว่ายังแพงอยู่นะครับแต่ก็นั่นแหละผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไปแล้วลองเข้าไปเช็คดูแล้วกันนะครับว่าที่ไหนมันถูกกว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นครับเซนเซอร์395สำหรับผมนะครับผมรู้สึกเฉยๆไม่ได้รู้สึกว่ามันจะว้าวอะไรขนาดนั้นนะครับแต่มีก็ดีครับเพราะว่ามันจะทำให้วงการเกมมิ่งเกียร์ที่เรารักมันเกิดการพัฒนาครับ It's all about humanity.